วัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีคบรับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้าเย้เฮ่เออเฮ้ยวันนี้มันก็แนวเฮ้อหวานเนาะก็เพราะหวาว่าเขานเขาเคลียร์กันเขาได้ตกลนะงเออยังไม่ตกลงเป็นแฟนเนอะเออเขาอะไรคู่ไม่ตกลงหลักอ่ะอ่ะคู่หลักเขาตกลงเป็นแฟนกันแล้วอืมแต่ส่เหรอวนคู่รองสรุปเป็นแฟนแล้วเหรอเอ้าก็เขาบอกแล้วไงเอรอเฮีอยอะไรล่ะไม่ได้ยินเหรอเขาพูด เออ๋ออไม่ได้ยินอันนี้คือด่าเจ๊เหรอพอดีว่าหูฟังเป็นแบบตัดคำหยาบไงเอาเหรออ๋อเอไอ้เอมามากแล้วแบบพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยหืมนอนแหแล้วก็ไม่รู้นว่าเป็นเพราะหูฟังหรือเปล่าฉันไม่ได้ยินคำพูดของเจโรมในการที่บอกเลยว่าฝันว่าอะไร ไม่บอกค่ะอันนั้นเม็ด คืออันเนี้ยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราพูดไปท้ายคลิปเนาะว่าเราจะไปหาไม้เหลี่ยวมาฟาดคือต้องถือไม้เท้าเขาเรียกอะไรนะเท้าซาเอลแล้วถือไม้อีกแล้วเนี่ยเราจะเป็นอะไรต้องเป็นมากไหมเหมือนเป็นพ่อแม่ของเจแหละเออ ตีแล้วเนี่ย ยึดมาทำหน้ารถแล้วไงอ้อนก็ไม่เออไม่หายจริงนะบอกก่อนอ้อนยังไงก็ไม่หายแล้วเหมือนกันเอออะไรจะก็มาทำเบะไม่รู้ปากไม่ได้นะเออไม่ช่วยนะจะเซ็งมาบอกให้กตั้งแต่เรื่องที่เห็นแวบๆเรื่องพ่อแล้วก็ไม่บอกอันอืนั้นนะโอเคมไม่บอกนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรแต่เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่แล้วเนี่ยอืม แต่ฉันบอกจะเลยแก้เองถ้าฉันแล้วเหรอเป็นเจอืมฉันก็ไม่ก็ไม่บอกเพราะอะไรในเหตุผลสิฉันไม่อยากให้ชื่ออะไรนะจินจินต้องไม่สบายใจฉันอย่าจะหาคิดทางเองเองค่ะฉันจะหาทางแก้ของฉันเอง นั่นแหละดูสภาพการแก้แล้วเนี่ยปัญหาชีวิตเหมือนเดิมเป๊ะนึกสภาพสิที่เขาไปรู้ทีหลังอะว่าเรารู้แต่เราไม่บอกไม่เป็นไรเอ้าไม่เป็นไรค่ะฉันเขาเลือกวิธีรักเขานั้นเลือกวิธีนั้นก็ฉันเรื่องขรักเขาองเขาค่ะไม่ได้ฉันถามฉันจะค่ะปกรักเขาป้องเขาเอฉันรู้งแต่เขาไม่รักฉันเหรอไม่ไว้ใจกันเหรอไม่บอกเงี้ยฉันจะปกป้องอยู่เองหรอยู่ดำอเนินชีวิตอย่างมีความแม้สุขของอยู่วันนั้นคือไปได้เลแม่เขายค่ะเออค่ะแล้วยิ่งเป็นแม่อ่ะสมมุติถ้าเป็นเรามีคนมาบอกเราว่าเฮ้ยระวังนะเธอก็จะคือเกิดอุบัเตือนติเหตุกับไงว่าระแม่เธอวังอุบัติเหนั่นด้วยนะตุไงก็จะได้ก็เตือนระระวังไง วังไงจะได้ระวังไงถ้าเป็นฉันจะยิ่งแบบว่าแพนิคนะฉันจะแบบก็อันเนี้ยพวกตลอดเวลาคิดเองนึกออกไหม ไงคือถ้านางมาบอกว่าขับรถไปกับแม่แล้วเกิดอุบัติเหตุฉันก็จะไม่ให้แม่ขึ้นรถฉันเลย เอาแค่นั้นแหละแม่อยากไปข้างนอกไปกับรถคนอื่นเชิญใครคนอื่นขับแต่ก็บอกเอว่าจะอ มีคนมาบอกว่าเขาฝันเห็นโดนด่าเลยนะไม่คือด้วยความเป็นจริงคือของพวกนี้มันเตือนกันได้แต่เพียงแต่อืมันก็มคืออยู่บนความระมัดระวังแค่นั้นแหละไม่เอาจริงๆมันมีถ้าไม่อยากให้พูดเรื่องแม่ก็พูดถึงเรื่องจินไปก็ได้เพราะว่ายังไงอืมจินก็รู้อยู่แล้วว่าเจโรมันเห็นว่าจินจะเกิดอุบัติเหตุอ่ะเออก็บอกไปมันก็จะระก็ได้ว่าวังตัวกูไงเห็นมึงเกิดอุบัติเหตุอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนที่เคยเล่าก่อนหน้านี้ที่เคยบออืกว่ามภาพอะไรที่กูเคยเห็นที่มึงโดนรถชนรถมอไซค์ชนกูก็เห็นนั่นนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย อืมแต่ว่าเดี๋ยวแสดงว่าตอนนี้จินก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์เกิดเนี่ยเพราะว่าเจมันอึกอักแต่นางบแต่ว่าอกว่านางจินน่ะจำไม่ได้ไม่คือจินเอาจริงในน่ะรู้ฉากนั้นนะรู้ว่าจีนรู้แต่เพีอืยงแต่ว่ามคือคำถามคือจะเม็ดเพื่อไม่ได้อย่างที่ฉันบอกแล้วถ้าเป็นลุงกับเจกคือก็ลุงบอกคือในคอนดิชันถ้าถามว่าถ้าเราเป็นห่วงเขาเรารักเขามันก็ต้องหาวิธีเตือนเขาคือเป็ไม่นลุงทางใดก็บอกทางหนึ่งมันไม่ใช่หาได้ทุกคนนะที่จะเห็นออืมนาคตอ่ะอืม แล้วมันฟอร์ซีนไปเรารู้แหละว่าด้วยลึกทั้งลึกก็คือพอแก้ไปอย่างก็จะไปเจออย่างแก้ใช่อย่างก็ไม่เจออย่างแต่คำถามคือจะปล่อยให้มันเกิดเหรออืมโอ้ยแต่อย่างเนี้ยพอแก้แบบแล้วมันขยายวงกว้างแล้วถ้าแก้อันนี้คำถามคืออีกไม่ให้เกิดอีกแล้วมันจะไปขยายกว้างอีกมันทำไงมันก็ต้องขยายไปเรื่อยๆถามว่าอย่างนั้นไม่แก้ตั้งแต่แรกเหรอปล่อยชนตุ้มเราไปอย่างเงี้ยใช่เหรอเราเลือกในเมื่อเอเราเลือกแก้อตั้งแต่แรกแล้วว่าเออก็ต้องไปให้สุดเอาจริงๆคือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะไปสุดที่ตรงไหนเนาะเจกเนาะคือถูกในเมื่อเราเลือกที่จะเริ่มข้อหนึ่งแล้วอ่ะข้อถัดอืมมามันก็ต้องตามมาเรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะ ถูกอีกโอ้โหอันนี้ล่ะต้องเพราะว่าอันนี้ถ้ามันเป็นเหมือนหนังที่เราเคยดูเหมือนที่น้องจินพูดอ่ะ
ว่าอืมันแค่อันนี้มมันก็ต้องไปกระทบอันอื่นถูกต้องอยู่แล้ใช่วมันถ้าสมมติว่าซีรีส์มันเล่นไปในเวนั้นมันก็จะต้องเป็นแบบนั้นก็อย่างที่บอกอ่ะมันก็ต้องไปกระทบอย่างอื่นหรือไม่ก็ต้องมีอะไรมาแลกอย่างที่จินพูดเมื่อกี้อ่ะอืมอืมแต่ซีคือรีส์ทำค่อนข้างโอเคนะหมายความว่าเส้นเรื่องของมันอือ่ะมซึ่งอัมันนเนี้ยเราไม่รู้ว่าเหตุผลที่ทำให้เจโรมเห็นว่ามีแม่นั่งอยู่ด้วยมันเป็นเหตุผลเป็นผลกระทบจากการที่ไปช่วยชีวิตเหตุจินกับการณ์ต่อนัทหรือเปล่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้คือปฏิดปะต่อเรื่องแล้วกันนะเอออืเดาจากมทะเลาะเรื่องพ่อเออคิดเหและมือนกันแม่ขึ้นรถตามมาใช่อาจแล้วก็จะมางออาจจะมางอลูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วก็คือเห็นเหมือนกับหนีลูกวิ่งออกแล้วก็โกรมาแล้วก็วิ่งธตามแล้วแม่ก็ก็จริงตามแล้วขึ้นรถมาด้วยกันแล้วก็แล้วด้วยนี่ได้ขับด้วยความมีความโมโหแล้วก็ขัด้วยอาบเร็วรมณ์เออเนาะเออเราเห็นไม่ได้แล้วก็เสร็จแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนี่คือเอาสอง consequence มาต่อกันอืซึ่งมันเป็นมไปได้สูงสุดเออใช่เมื่ออืกี้ลืมดูมสีเสื้อแม่เนาะสีอืเสื้อแม่อืกับมสีเสื้อจินนะว่าซีนที่ทะเลาะกันในต่อกับพ่ออันเดียวกันไหมเอออืมแต่มันอย่างที่คือบอกว่าเนื้อเรื่องมันเจ๋งตรงที่คือเขาเลือกให้ตัวละครหลักที่เป็นจินอ่ะที่เป็นคนที่เจนรักที่สุดอ่ะจะอืมต้องเสี่ยงชีวิตแล้วให้อืมช่วยพอช่วยได้เมื่อไหร่ความเสียหายมันขยายวงกว้างให้คนรอบๆข้างที่เป็นคนรักของจินน่ะต้องพลอยมีปัญหาไปด้วยเอาจริงมันเหมือนกับคล้ายๆกับ Final Destination เหมือนกันนะลูกคล้ายเหมือนในคนที่รอดอย่างเงี้ยเห็นป่ะเอมันก็จะออืเปลี่ยนวิธีมใหม่ไงมันหาวิธีมันจะไปอ้อวนมใหม่มาวิธีอยู่ดีอะยังไงสุดท้ายก็ต้องเกิดไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอืมใช่แต่อันเนี้ยมันจะเป็นการแบบวัดใจของเจเลยอะว่าเจจะทำยังไงถ้าไม่ช่วยตั้งแต่แรกคนที่รักมากที่สุดก็จะตุยแต่ถ้าช่วยปุ๊บแล้วช่วยไปไม่ถึงสุดทางคนรอบข้างของคนที่รักก็จะหายไปด้วยคือถ้าพูดให้ถ้าพูดแบบหลักไสยศาสตร์เนาะก็คือยังไงจินต้องตายอ่ะในความรู้สึกลุงอ่ะแต่มันเออกลายเป็นว่ามันต้องจริงมันว่าอาจจะเปลี่ยนวิธีกาอันนี้รเปลี่ยนระยะเวลาแทนอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเห็นด้วยนะแต่แต่ซีรีส์ธีมอะไรคะ เออเราอันนี้เราจะไปไหนกันคะอันเนี้ยเข้าใจถ้าเราเดานะอันนี้คือเราจากประสบการณ์เราดู Final เออ Destination เราดูเราเดาในอะไรพวกเนี้ยแบบนั้นมันมันจะดึงกลักลายเป็นแบบบเข้ามาได้นั้นแต่ยังไงถ้าเราดูธีมของซีรีส์ยังไงอีความตายอะมันไม่ยอมอ่ะนึกออกปะเอเอออือมถูกไหมแต่ณคืออันเนี้ยพาร์ทมันคือคอน FLICT ที่เกิดขึ้นในระดับหนึ่งซึ่งยังไงก็ตามมันเป็นตัวเร่งสร้างปฏิกิริยาไปอืมเรื่อยๆแต่เพียงแต่เราที่เราแอบบ่นก็คือจะเม็ดเยอะไปไหนคือเราเองเราก็อาจจะเอาใจช่วยเพื่อให้เฮ้ยมึงเซตเทิลเธอมัเอนจะได้หวานๆหน่อยอคือกูไม่ได้อยากดูเรื่องปวดหัวกูอยากดูหวานๆช่ำคือแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออีตัวอียายน้องเจเองอะมันก็จะได้ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวๆคือการที่จะมีอย่างใครคนหนึ่งขึ้นมาเป็นคนยืนอยู่ข้างเนาะ ๆเรื่องมันควรจะแชร์กันให้เยอะคือใช่อย่างน้อยๆก็คือจะได้ช่วยกันไงไม่ได้อืแบบว่ามานั่งม ทำอยู่คนเดียวคิดอยู่คิดเองคนเดียวเองอย่างที่ก็ตรัสรู้ไปเอาสุภาเองไงอะไรนะพุทธศาสนาสุภาษิตอะไม่ใช่พุทธศาสนาสองหัวดีกว่าหัวเดียวอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังใช้ได้อยู่ไงคืออย่างน้อยไอ้จินมันมาสมมุติว่าจินมันรู้หรืออย่างดีที่เหมือนเคยไปพูดกับแวนอะอย่างน้อยๆมันก็อืมมีที่ปรึกษาแล้วให้คำแนะนำกันไปอะไรอย่างอืเงี้ยมงั้นคำถามคือเจได้บอกเพื่อนอีก2 คนหรือยัง ก็นั่นแหละก็เขาตัดออกไปไง ฉันก็เลยงงทำไมว่ามีทำไมเว็บเดียวอีซีนตรงนั้นน่ะ เอออ่ะอย่างที่เราคุยกันตอนออฟซีนเนาะอืมว่าอีพีเนี้ยมันมีการซอยเขาเรียกอะไรอ่ะสลับซีซอนยคู่สลับคู่สลับคู่มันทีถี่แล้วแล้วก็มันเหมือนกับสลับไทช่วงม์ไลมันสั้นน์เออคือไทม์ไลน์โดยปกติเวลาเดินน่ะเราจะเห็นว่าเวลาพาราเรลถ้าอยู่กลางวันก็อยู่กลางวันอืมอยู่อืบ่ายอยู่มเย็นแต่นี้กระโดดเช้ากระโดดบ่ายกระโดดเย็นกระโดดไปกระโดดมาคืออืแล้วเหมือนมแอร์ไทม์ของคู่หนึ่งอ่ะมันสั้นพอมันสั้นแล้วพอมันสลับปุ๊บเรากำลังจะฟินไงกำลังจะอินกับอีกคู่นี้อินละก็หลุดกำลังจะฟินละแล้วก็เอ้าทำไมไปไหนมันเป็นวะอย่างนี้แล้วจอะไรอย่างนี้ริงๆจริงๆยกตัวอย่างเลยซีนของแวนกับฟาร์มที่ไปหาแม่กับพ่อที่วัดอ่ะอืมพอคุยกันที่หน้าเขาเรียกอะไรนะ
หน้าที่หน้าป้ายศพช่องอ่ะหน้าป้ายศพตรงนั้นเสร็จอ่ะแล้วตัดซีนมาเป็นคู่หลักแล้วสักอืมพักนึงก็ตัดกลับไปคู่นู้นที่หน้าริมให้อาหารปลาหน้าท่าเอน้ำอคือมันเร็วไปอ่ะมันสั้นมากเลยอ่ะคือส่วนตัวคืออยากให้แบบว่าซีนของแวนกับฟาร์มอะมันต่อไปเลยจากที่อยู่ที่หน้าศพแม่แล้วเออก็ต่อไปที่ท่าน้ำเลยหน้าอะไรอย่างป้ายแล้วเงี้ยก็ไปต่ออืมไปเลยแล้วก็เอาตรงนั้นมาเพื่อแค่ตัดจริงเพื่อให้มันเป็นแค่สลับซีเป็นนไปองค์รท่าวมอ่ะน้ำไม่ใช่สลับสลับไปคู่อะมาอันนี้มันมันคือมันแอบสั้นเสียดายเนาะเอเสียอดายว่าซีรีส์มันกำลังทำงานกับคนดูแล้วอะเรากำลังพอมาเป็นอารมณ์ทำงานมันกำลังกับคู่นี้ขึ้นละไงพอมาเจอขึ้นแล้วอ่ะเอาเปลี่ยนกลับไปอารมณ์เป็นคู่เริ่มใหม่นู้นของอีพอไปกคู่หนึ่ง เริ่มคู่นู้นขึ้นมากำลังจะขึ้กลับมาคู่นขึ้นขึ้นกนี้ ลับกับใช่มันก็เลยแบบอันคือนี้เป็นเสียดายนิดนึงคือซีนมันสั้นไปหมายถึงว่ามันตัดสลับแล้วมันมันไม่สามารถคอนได้ไปจนจบมันอืมันตัดมเป็นบล็อกหนึ่งเกินอ่ะช็อตเกินไปจริงใช่อืมเห็นด้วยเห็นด้วยเพราะแต่ว่าถ้าใมันดยาวกว่านี้นะเราจะกำลังเอฟินนะมันก็จะอฟินแล้วอย่างที่บอกไอีซีนที่มหาลัยอ่ะสั้นมาทำไมมากเลยนะเดินเข้ามาแล้วมาทำไมแล้วก็ตัดอีกแล้วไปซีนนู้นพอซีนนู้นก็แป๊บเดียวตัดกลับมาแล้วกลับไปที่หอแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบถูกมันเลยมี question ไงว่าเดินเข้ามาหากลุ่มเพื่อนเพื่อที่จะเพื่อที่จะบอกจินว่าเออ ปาล์มก็รู้จบจริงๆจริงๆซีนนั้นนะยังเขาสงสัยว่ามีทำไม บอกทำไม อะไรอย่างเงี้ยซีนหรือนั้นน่ะมาเพื่อขิงเพื่อนอีกมีทำไมกลุ่มหนึ่งไป มันดูแล้วหรือมันสั้นไปจริงเขาอาจจะแจ้งเพื่อนไว้หมดแล้ว FYI แต่ว่ายังไม่ได้บอกเราไงอะไรแบบนี้เพราะนั่นแหละเราก็อย่างรู้ที่บอกแหละแล้วค่ะแต่ว่ามันสั้นอย่างที่บอกแหละมันตัดสลับอืแบบสั้นมสั้นฉับสั้นจริงเกินอ่ะคือนิดนึงอันฉากมหาลัยนั่นคือนิดเดียวมีมีกับไม่มีไม่ต่างกันอ่ะเอออืมจริงเพราะว่าจะบอกว่ามันไม่ได้เข้าใจนะว่ามันไม่ได้ต้องการสาระสำคัญอะไรแต่โอเคต้องการใส่ซีนมาเพื่อให้สองคนมันมีความใดๆโบบะอีกเล็กน้อยแล้วกูล่ะอืมไม่คิดจะบอกกูเหรอเแต่แอร์ไทม์ออมันไม่มีตัดมันสามารถยืดให้มันมันไม่สวยๆกว่านี้ก็ได้มันไม่มีเส้นเรื่องอยู่ในนั้นอ่ะเออมันไม่รู้มันไม่ต้องใส่มาก็ได้อ่ะอืมจริงเข้าใจมันสั้นเกินมันสั้นจนแบบว่าฮะมันสั้นจนมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แต่แน่นะมันอาจจะเป็นซีนที่ใส่เข้ามาเพื่อที่จะมีเอฟเฟกต์กับอีพีหน้าหรือเปล่าไม่รู้ นานไปค่ะ ไม่รู้ไงไม่รู้ไงแต่เด็กๆแต่แต่ว่า EPเนี้ยอาจตัดสลับช็อตไปหน่อยไปหน่อยจะบอกสั้นว่าอีไปหน่อยจพีนี้มันริงสนุกนะมันฟินนะๆใช่แต่ว่าคือมันมันมวลรวมมันสดีกรีนุกมันลดลงโดยมันน่าที่รักด้วยการมันตัด้วยดสลับเยอะด้วยความสัมพันธ์ของตัวละครที่มันเคลียร์ปมกันเนาะมันก็เลยดูน่ารักไอ้คู่หลักมันน่าอืมรักแล้วมันแต่ว่าอย่างที่บอกเลยมันกำลังฟินอยู่ตัดไปนี่กำลังเริ่มแล้วกำลังเริ่มอันนี้แล้วสลับชิวไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันเลยไม่ไม่ถึงจุดฟินเออ จริงแล้วก็แต่มวลรวมซีนนี้ก็ดีมากอีกน่ารักแต่คู่รซีนที่องวันเข้ากับแม่นี้ก็ซีนอะดีนะมวลรวมวันนี้ก็ซีนดีนะคู่รองอ๋อผู้รองต้องขอชมต้องขจริงอชมเลยว่าแบบงานสาฟีลิ่งยตามาคือแบบนะว่าอืมคือเอาจริงๆคือเห็นมาแล้วแบบเหมือนกับไก่เห็นตีนงูเลยเอาจริงๆมึงก็รู้กูก็รู้คือเหมือนต่างคนต่างรู้แต่ขอกักไว้ก่อนแบบเลิกกักแล้วรักก่อนได้ไหมโดยเฉพาะอีอะไรอย่างเงี้ยเหรอซีนที่ริมน้ำอีตัวแวนมันรู้อยู่ด้วยซ้ำนะเออีแวนอมันรู้มันรู้หมเอดเลคำถามยอคือฟาร์มรู้หรือเปล่าว่าแวนรู้แล้วฟาน่าร์มก็ยังจะไม่รู้ฟาร์มคิดไม่กล้าคิดไม่ต่างใช่ไม่อยากต่างรู้ต่างคนต่างคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ลุงว่าเออว่าตัวเองชอบเออแต่ฉันว่ายายแวนรู้ แต่แวนรู้ไงหมายถึงว่าแต่หมายถึงฟาร์มไม่รู้เออว่า ฟาร์มยังไม่รู้อะไรฟาร์มคิดว่าฝั่งนู้นไม่รู้ว่าตัวเองชอบชอบ แต่ว่ายายแวนนางรู้ว่าฟาร์มชอบนางเอแต่อก็แต่ทำให้แค่ไม่มีความพูดรู้สึกให้ได้ว่าใดๆให้คิดต่อไปได้อืมอืแล้วมยายแวนเนี่ยก็จะแบบจะรอให้ฝั่งนู้นมันพูดไงมึงพูดเมื่อไหร่กูเซย์เยสอะแต่มึงไม่พูดเนี่ยพอมึงไม่พูดก็อยู่ไปอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นคือเหมือนเประมาณออว่าเล่นตัวเล็กตัวเองเป็นสาวตัวน้อยที่จะต้องให้ผู้ชายหนูรู้พูดก่อนหนูเอาตัวไปอยู่กับผู้ชายเขาขนาดนี้แล้เออวเนี่ยหนูจะอะไรคือแบบอีกประมาณว่าถ้าผู้ชายไม่พูดไม่สารภาพรักกูก็ไม่สารภาพรักผู้ชายอะไรอย่างนี้เเดี๋ยวออจะผิดจารีตประเพณี ต้องให้ผู้ชายเป็นคนเอ่ยปากอย่างนี้ จะด่าลูกก็กระไรอยู่ แหม
ก็อ่อยซะทุกวิเอถีทางแต่ผู้แต่ชายก็ตัวเองพูแต่ดตัวเองอ่อยผู้ชายช่ำแต่ว่าไม่ถ้าเรื่องว่าผู้ต้องชายเขาชอบไหมอุตส่าห์เป็นเจต้องให้ผู้ชายนเทลแมนพูดก่อนขนาดนี้นึกคือออกไหมยกดัมเบลก็โอ๊ยยกไม่อืได้มทำไม่ไหวเนี่ยเหต่อหน้ามือนดีเจผู้ชายเลยเหมือนดีเจเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่มีแรงยกของโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดัมเบลแค่5 ขีดอันนั้น ยกไม่ไหว ไม่แต่โอ้ว่าชอบยเลย ชอบฉากนั้นนะที่แบบเวลาเล่นแล้วมันร้องขอชีวิตจริงๆนะไอคนที่มันเล่นได้มันจะไม่รู้สึกอะไรแต่ไม่อีกคนที่เออไม่ได้จริงเล่นแล้วจะแบบจริง อีห่ามึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงหยุดพอได้ทำร้ายกูแล้วกูไหวจริงแค่นี้ไม่แต่ชอบนะซีนในนั้นนะในฟิตเนสไอชอบอีซีนที่มันคลานจะออกเไปออที่ที่เหมือนแล้วเสร็จแล้วซีนฆายังลากกลัตกรรมในบมาอีกเอหนังฆาตกรรอ มคลานออกไปประตูแล้วโดนลากกลับมาเลิอันนี้ศอ่ะคือจะบอกเลยนะว่าอันนี้คือเทรนเนอร์ของจริงที่เขาทำกันเทรนเนอร์จะไม่มีความเขาเรียกอะไรนะเทรนเนอร์จะไม่มีความเอ่อกรุณาปราณีเออจริงเทรนเนจริงอร์จะมีแค่ว่ายังไม่ครบอีกอีกหนึ่งจริงอีกนิดนึงแต่จริงๆยายป่องแป้งมันลีลาฉันว่านางอ่ะพยายามทำให้ฟาร์มมาพูดให้ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งหมดตื่นเช้าไปด้วยไปวัดอะไรอย่างนี้คือเล่นกีฬาไปด้วยพยายามจะทำให้เขาอ่ะบอกให้ได้ฉันนึกถึงเพลงนี้เลยที่มันบอกว่าจ้องตาก็แล้วอ่ะ อืมยังไงวะอะไรค่ะหลานดูเดี๋ยวหลานไม่รู้จักหยุดค่ะจริงเหรอไม่รู้จักเหรอจ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วอ่ะฉันยังไม่รู้เลรู้ยค่ะเจ๊จักเหรอฉันหลานดูยังไม่รู้เลยเห็นค่ะเจ๊ค่ะหยุมีแวดค่ะวรักเปิดเผยอ่ะหยุดค่ะฉันก็ไม่รู้ค่ะเซ็งเลยอ่ะเลยไม่เอ้ยแต่รู้ว่าถามว่ามันชอบฟังเพลงลูกทุ่งเผื่อมันไปเอเสิร์ชอผมแป้งอาจจะรู้เนี่ยอย่างเออน้อยมีลุงรู้ มันอาจจะรู้ก็ได้ลุงเคยได้ยินแต่ลุงจำชื่อเพลงไม่ได้แล้วว่าชื่อเพลงว่าอะไรแต่เออเคยได้ยิน เราไปหาฟังกันนะจ๊ะ เอออืมไม่เหมือนเลย ถามว่ามันอาจจะเคยฟังแล้วชอบฟังเพลงเออลูกทุ่งเออ จะว่าลองไปฟังอ่ะตอนนี้มาถึงเรื่องของที่เมื่อกี้พูดถึงบ้างการเข้าซีนกับแม่ โอ้แม่กับซีนนี้น่ารักจินใช่ไหมมากเลยอ่ะคือพี่นุ้ยเอาอ่ะพี่นุ้ยอ่ะเอาดีๆเลยนะอันเนี้ยแอบรู้สึกว่าเล่นแล้วปล่อยไหลเอและออิมพอไว้ตลอดทางเนาะมีความรู้สึกเหมือนกันว่าเอาเขาอาจจะนัดแนะกันเองด้วยบ้างบางซีนกับแม่กับลูกเขาเรียกอ่ะอะไรนะเอาแคปเจอร์ของอารมณ์มาบอกว่าโอเคเรื่องอะโฟล์ประมาณนี้อืที่เหลือปล่อยไหลใช่แล้วอาจเพราะว่ามันธจะคุยกัรรมชานเนาะว่าถ้าติเอถ้าไหลอก็คือไหลเลยอ่ะแบบเอต่างคนอแต่ต่างไหลอ่ะคีนเล่นมีธรรมชาเฮ้ยติมาเออกเลยเนาะอันเนี้ยยอกับแม่มนะว่าแบบพอเวลาเล่นกับแม่แล้วแบบเวลางอนแม่แล้วแบบโอ้อะโอ้อะอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยมันเหมีเสมือนพี่นุ้น่ห์ชมยแท้ๆอ่ะเอพี่นุ้อ ยเองมีเสน่ห์ก็เล่นออกมากมาแบบแบบเนาะแบบน่าแบบรักเหมือนกับแม่อ่ะแบบแม่ ทันลูกลูกทันเออแม่คือเล่นออกมาน่ารักอ่ะมันมีการหยอกมีการอะไรอย่างงี้แบบอืแบอืมบแบมบคู่แม่ลูกที่แบบเลี้ยงกันมาแบบเพื่อนอ่ะเออจริงสนิทกันมาตั้งแต่เด็กแล้วเลี้ยงกันมาแบบเพื่อนแบบเนี้แล้วยแล้วมันรู้สึกได้เลยนะว่ามันคือมีกันแค่สองแม่ลูกเออถูกพูดพอพูดถึงโมเมนต์ตรงซีนแม่นั้นรู้เลยแม่ลูกนะว่าแบบมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าปมนี่ใหญ่มากเลยเออนะอะไรอย่างเงี้ยจริงอีปมที่แล้วเนี่ย พ่อไม่ยอมให้เรียกพ่อเนี่ยเอถูกอแล้วซีรีส์ทำดีมากนะว่าให้เรารู้สึกขนาดนี้ได้อะแล้วเดี๋ยวพอเขาทะเลาะกันด้วยพ่ออะมันยิ่งมันจะหนักเอฟเฟกต์กับคนดูมากนะมากคือแต่แล้วลุงแอบดูทางลงด้วยนะว่ามันจะลงไปยังไงซีนไอไม่ใช่บันไดค่ะไอเรื่องพ่ออ่ะ อืมเพราะว่าอืเอาจริงๆมันมเรื่องใหญ่สำหรับเด็กคนหนึ่งนะเพราะตอนนั้นถูกเด็กเพราะมันถูกไอจินสักน่าจะเป็นห้าแค่ขวบ4-5 ขวบอ่ะแล้วมันเพราะมันยังฝังใจไงพ่อไม่อืมให้เรียกพ่ออ่ะอืมพ่อไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นพ่ออ่ะให้เรียกแม่เป็นอาเอออืคือมันเรื่องใหมญ่สำหรับเด็กแล้วมันกลายเป็นปมในใจปของมจินมาแล้วมันตั้งเป็นแผลแต่ตอนนั้นเลยแหละเลยนะอืม อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไม่แต่ที่ลุงสังเกตนะปากนางบอกว่าไม่รักพ่อแต่นางเก็บรูปพ่อไว้ในห้องลับเห็นปะใช่มีวางอยู่อืมเออคือเอาจคือริงๆเหอะความรู้สึกก็คือด้วยความด้วยลึกๆในมันใจอ่ะมันน้อยต้องใจ การความเออมันน้อยใจมันก็ใครๆก็อยากมีพ่ออีกหนึ่งคนเหมืมันน้อยอนกันแหละใจมันอาจจะโกรธอ่ะโกรธในอืมทำไมพ่อไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมสิอืมโกรธกับเจอโรมยังได้มากี่ปีเลอืยมแต่ตีกันว่าแต่มากี่ปีแต่ว่ายังไงเด็กมันก็คือพ่อเนาะมันก็อยากมีถูพ่อกอืมเข้าใจแหละ
แต่ว่าอันอยากนี้เพียงแต่อยากจะแลรู้ว่านกันยังไงอ่ะอยากรู้เหมือนกันว่าซีรีส์เขาจะให้ลงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วที่สำคัญแล้วลุงคือจะให้ลงไงขยี้หนักยังไงฮะไม่รู้ไงลุงก็ไม่รู้อ่ะลุงไม่เคยมีประนึกว่าที่สบการณ์ลุงคิดเอาไว้อะไรอย่างงี้จะลงแบบไหนคิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆล่ะมาอีกเพลงอะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่แต่เพลงอะไรกลัวนะไม่รู้จักใจหนึ่งนะก็กลัวการขยี้นะเอาจริงๆขยี้ปมนี้นี่ขยี้กันจนตายเลยนะเออแล้วมันไม่แล้วมันคือปมใหญ่จะกลายเป็นมากพออ่ะใช่มันกลายเป็นมันปมใหญ่มากในชีวิตคนนะเรื่องเอแบบเนี้ยอใหญ่กว่าเรื่องแฟนอีกนะอืมคือเราไม่รู้หรอกว่าพ่อเขาจะเข้ามาแบบไหนอืมอืมหมายถึงว่าเข้ามาเพราะอะไรที่อยู่ๆหายไปเป็น10 ปีแล้วอยู่ๆกลับมาเพื่อที่จะให้ลูกยอมรับว่าตัวเองเป็นพ่ออะไรเงี้ยอันนี้อืเราก็ยังไม่มรู้สาเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยดาราดังไงอย่างที่เราคิดกันตอนแรกแหละว่านางอาจจะเป็นดารามีความรักไม่ได้อ่ะถ้าตามไม่แต่ ตามพีเรียดปีก็อาจจะเป็นไปได้แล้วก็แต่มันก็หรือไม่ยุคก็อีกอย่าง90อะเนอะยุคนั้นมันจริงว่าเอดาราอมีครอบครัวคือดับอย่างเดียวมีแฟนแล้วก็แค่มีแฟนก็ดับแล้วเนาะสมัยนั้นน่ะใช่ใช่หรือไม่ก็คือเกิดด้วยความไม่ตั้งใจหรือแต่ไม่แต่ยังไงก็คือลุงอะเข้าไปคิดประเด็นเจกมากกว่าด้วยเพราะถึงขนาดไม่ยอมไม่เรียกพ่ออะอืมคือถ้าหรอสมมุติว่าเขาถ้าสมมุติว่าเขารักกับแม่มาตั้งแต่ต้นหมายถึงว่ารักเป็นคู่ตุนาหงันกันมาแล้วบังเอิญมีลูกอย่างเงี้ยอย่างมันน้อยจะๆเรียกพ่ออย่างหนึ่ง ก็ได้อ่ะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ก็มันก็มีฉันมีกลัวเหตุว่าหลุดนะว่าถ้าเวลาพาไปเที่ยวแล้วหลุดไงไม่คือแต่หมายถึงมันก็คือมีว่าตัวเองไม่ได้ไงไม่มาเจอไม่มาเจอลูกอะไรเงี้ยแต่หมายถึอืงว่าให้ลูกมเรียกว่าพ่อได้ก็ยังได้ไงแต่อันนี้คือไม่ยอมให้เรียกเลยหนูอยากให้อาเป็นพ่อเหรอเนี่ยคือคำนี้นึกออกไหมคือฟังแล้วแบบมันก็เฮิร์ตสุดๆอ่ะคือเจ็บคือขนะนาดเด็กนะขนาดเด็กนะนึกออกมาคือส่วนตัวฉันคิดว่าพ่อพยายามปลูกฝังนะเหมือน false belief เข้าไปว่าแบบเฮ้ยนี่คืออานะนี่คืออามันไม่ได้ช่วยไหมก็ในเมื่อตั้งให้เข้าใจแต่ต้นมาแบบนั้นมันเป็นพ่ออ่ะใช่คือหรืออืเอามจริงๆกับจริงๆเป็น false belief มันตั้งแต่ต้นเหรอว่าจริงๆก็คือเป็นอานั่นแหละไม่ใช่พ่อคือถ้าเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าแค่บอกลูกก็ไปทำงานพ่อไปทำงานลูกเดี๋ยวคงไม่ได้กลับมาแค่นั้นก็จบแล้วไม่ได้มาบอกว่าเป็นพ่อไม่ได้อย่าเรียกว่าผลพ่อ ผลปรากฏพล็อตหักมุมจริงๆแล้วคือพ่อตุยไปแล้วแต่ว่าอันเนี้ยก็คือมาว้ามาเป็นยเพื่อนแม่ใดๆหนักกว่าเดิมเป็นแฟนใหม่อีกเนี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอเอก็คือเป็นแฟนอใหม่ว้าเอยอ แต่ไม่นะเพราะว่าในจินตนาการของเจโรมแทนตัวเองว่าพ่อก็เป็นพ่อนะเอเอออไม่รู้อะหยุดค่ะหยุดก็คาดค่ะอย่าเดากันไปอย่าแตกประเด็นก็รอดูค่ะแล้วกันว่าเขาจะใส่เส้นเรื่องแบบใส่เส้นเรื่องเส้นเนี้ยพี่มเป็นอสจะทางไหนมาเวอร์ชันแบบไหนพี่มอสจะเร็วขนาดนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาจะให้เหตุผลว่าทำไมตัวละครพ่อเนี่ยถึงไม่ยอมรับอือย่างมอันไม่เนี้ยปมยอมให้แม้กเออระทั่งเรียกว่าพ่ออืมซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเซ็นเป็นพ่อด้วยหรือเปล่าด้วยก็ไม่รู้ เขาไม่คือรู้ยังไงถ้าไม่ยออ๋อมเซ็นการรับรก็องบุตรเออนั่นคือนั่นก็คือเรื่องโคตรใหญ่มหาศาลอะไรอย่างเงี้ยคือให้รู้แค่เหมือนประมาณว่าให้แม่รู้แค่ว่าบอกลูกแค่ว่าคนนี้คือพ่อแต่ว่าในใบเซ็นนะไม่ได้เซ็นก็รับรองไม่เซ็นรับรองด้วยบุตรอืมก็เป็นไปได้อืมคือคำถามใสุดท้าดๆอ่ะยว่าเอาเจ็กก่อน ไม่ก็คือแค่รู้สึกเฉยๆว่าถ้ามันถึงเลเวลนั้นจริงๆอ่ะพ่อก็เลี่ยใช้ได้อยู่นะ คือลุงเอาจริงๆลุงไม่ชอบตั้งแต่ที่ไม่ยอมให้ลูกเรียกว่าพ่อแล้วไงแค่นั้นแหละอ๋อแล้วเอาลุงคือก็คือเป็นยกเหตุจินเอยกเหตุผลอทางร้านเหตุผลมา มันก็ฟังไม่ขึ้นถ้าลุงเป็นจินอันเนี้ยคือส่วนอืมตัวนะถ้าลุงเป็นจินแล้วลุงเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยอืมลุงไม่รับเลย อืมเหรอต่อให้จะกลัถ้าบเข้ามาฉันเป็นจินเหรอง้อยังไงลุงก็ไม่เอาไม่มีประโยชน์ถ้าฉันถ้าเป็นฉันไม่ต่อต้านไว้ยแต่ฉันไม่สนใจวิธีการ handle แต่ละคนไม่เหมือนกันไงเอออืมคือแล้วแต่ถูกไหมแม่เลยแล้วแต่แม่เลยทำไงแล้วแต่เลยแต่ฉันไม่สนใจนะก็คือทำอะไรก็ทำอะไรแบบนั้นลุงอาจจะเป็นเหมือนจินก็ได้ทะเลาะเลยอย่างนั้นอืเพราะว่ามันมคือสุดท้ายมันคือปัญหาที่มันหล่นอยู่กับตัวเราเองนะอืมถูกป่ะคือเพราะเรื่องทั้งหมดอ่ะมันคือการยอมรับและฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงใช่ๆเพียงแต่ว่าเหตุผลนั้นดีมากพอไหม
แล้วก็ณวันที่ได้รับรู้จริงๆวุฒิภาวะมากพอหรือเปล่า เอาจริง ๆ นะ ต่อให้เขามาบอกเหตุผลว่าถ้ายอมรับว่ามีลูกแล้วจะทำงานไม่ได้อะลุงก็ไม่เอา คือก็อันนั้นคือความเห็นแก่ตัวของพ่อไง คือถ้าลุงอายุปูนนี้แล้วนะ แต่มาบอกเหตุผลว่าที่ตอนนั้นยอมรับเป็นพ่อไม่ได้ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเป็นดาราต่อไม่ได้นู่นไปเถอะกูไม่มีก็ได้ อืม แค่นั้นแหละ เนาะ ก็ แต่อย่าง เนาะ ที่ลุง ประมาณ บอก นี้ อะถ้าเกิดว่าแอบเลี้ยง แต่ให้เรียกพ่อได้ แต่ว่าหายไปเลย แค่บอกลูกว่าไปทำงานแล้วหายไปเลยยังดีกว่าแบบเนี้ยนึกออกไหมจุก missing in เหมือนพ่อ action ไปทำงาน พ่อ ต่าง สา ป บ ระเท สู ศนะ ญ เผื่อพ่อไปทำงานนะลูกพ่ออาจจะไม่ได้มาหา แล้วก็หายไปแบบหายไปเป็น10-20 ปีอย่างเงี้ยยังพอเข้าใจได้นะ แต่ที่ถึงขนาดบอกว่า ไม่ให้เป็นพ่ออ่ะ lost in translation หาย มัน ไปเลยค่ะ เอาจริง ๆ ถ้าเหตุผล2 อันเนี้ยแค่2 อันเนี้ย ถ้าเกิดว่าหายไปเลยลุงยังพอรับได้นะ แต่อีที่บอกว่าไม่ให้เราเรียกว่าพ่อเลยเนี่ย no ค่ะ ไปแล้วไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลับมา ก็ต้องรอดูว่าเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า อืม แต่คำถามสุดท้าย ว่า แม่รู้ไหมว่าคบกันแล้ว ลุงว่าแม่ โอ้ย สังเกตเห็น แม่ แล้ว สังเกตเห็นแล้ว ความเปลี่ยนแปลงมัน แม่คือแม่ ชัดเนอะ มันชัดเกินสมมุติว่าแค่เพื่อนคืนดีกัน มันจะไม่ใช่วิธีมันไม่ใช่แสดงออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแค่เพื่อนแล้วมันคืนดีกันน่ะ เห็นด้วย โอ้แตกสักขนาดนั้น ใช่ นะ แล้วแม่เห็นมาตั้งแต่ตัวเท่าฝาหอยตีกันน่ะ แล้วอยู่ดี แล้ว ๆ แม่ ก็มา ก็นั่งแบบ เอิงเอย แล้ เลิ ว กลัก อยู่ๆ ห ก็ นึ่ง มาแล้วแต่มึงแล้วกันว่าจะกลับหอหรือว่าจะกลับบ้าน คือแม่ไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์เลยเอาฟิลเตอร์แม่อย่างเดียวไม่ต้องสาววายใส่นะ จริง คือแม่ โคตรจะชัดเลย ตัดชุดรอแล้วพร้อมเลยตรงนั้นน่ะเดินเข้าไปที่ เคาน์เตอร์แล้วก็วัดไซส์ตัวให้เลยได้ โอ้ เดี๋ยวจริง ๆ แล้วแม่ตัดไว้อยู่แล้วนะ วาย ชุดนั้นคือตัดไปให้ลูกเขยเหรอ กำลังตัดอยู่ รู้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ ตัดรอ พอพูดถึงอันนี้ลุงชอบซีนนั้นที่เรียกแม่เบลไปวางที่โต๊ะนะครับแม่ แม่ ลุงชอบมากเลยอ่ะ แล้วแม่คือเลิกลักหนึ่ง แล้วเมื่อกี้ฉันไปถ่าย X มาเธอ ฉากที่แม่กลับมาแล้วก็จินน่ะเดินเข้ามาแล้วว่าเฮ้ยงอนแม่อยู่อ่ะ ที่แม่ป้อนผลไม้อันนั้นคือเปรี้ยวจริง ก็คือแอปเปิลเขียวเหรอ แอปเปิลเปรี้ยวจริงแล้วแบบทุกคนไม่มีใครรู้ นี่คือ ป้อนปุ๊บแล้วเปรี้ยวนั่นน่ะของจริง คือจริง ๆ มันมีซีนป้อนแต่ไม่รู้ว่าแบบแอปเปิลเปรี้ยวอย่างเงี้ยเหรอ ใช่แล้วพอกินแล้วมันเปรี้ยว เลย มัน ก็ปล่อยไหล มันต้องออกมา เลิศนะ เมจิกโมเมนต์เนอะ เราเห็นได้จากความเป็นธรรมชาตินะเวลาเล่นกับแม่เอาจริง ๆ เราชอบมากนะ ชอบ คือฟีลรู้สึกได้ว่าแม่ลูกจริง ๆ แล้วแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะอันเนี้ยรู้สึกได้เลย แล้วลูกแบบลูกติดแม่สุดๆอ่ะมันจะไม่เหมือนกับตัวเจ บ้าน ที่อยู่กับ นู้น พ่อแม่เนาะมันจะเป็นอีกแบบหนึงนะมันจะแบบ บ้านนู้นมันก็จะมีแต่บ้านนู้นนะคือแม่น่าจะคุม พ่อ เพราะ ก็ ว่า ห เว ง ลา อย ขอความช่วยเหลือพ่อบอกแล้วแต่แม่ ทุกรอบเลย เนี่ย ก็ เนาะประมาณนี้ไหม ประมาณนี้มาทุกคน ถ้าทุกคน แล้วมาร ล่ะ อกัน คิด อา เห็น ทิตย์ ยัง ห ไง น้า กันบ้าง ใช่ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะว่ายังไงอะไรบ้าง แต่อันนี้มาช้านิดนึง อาทิตย์หน้าน่าจะมาตรงวันแหละ ถ้าเราไม่มีไปไหนนะคะ ออกก่อนวงเล็บถ้าเราไม่มีไปไหน เนาะวงเล็บไว้ก่อน วงเล็บไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากไงติดตามพวกเราด้วยนะจ๊ะกับคลิปต่อไปแล้วเรื่องอื่นก็มีนะจ๊ะตัวไพลอต2026 ก็ยัง ทยอยทำให้อยู่นะ ทยอยอยู่นะ 12 แล้วก็ EP ฝากติด ก็คือ ตาม 12 EP นะจ๊ะอดทนหน่อย ใช่ อดทน มา ห ค น่ รึ่ อย งทาง เนาะ แล้วนะจ๊ะ ถูกแล้วก็ส่วนอันนี้ EP 7นะจ๊ะตาม เจอ อา กั ทิต น ย์หน้านะครับ ใช่แล้วดูว่าใครมาบ้างป้ามาพี่ปอนมาไหมอะไรอย่างนี้เนาะโอเคงั้นก็คลิปนี้เราไปก่อนดีกว่านะครับ EP 6ครับกับรีแคปนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับไปละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บาย